กระดูกสันหลังคดเนี่ยปวดหลังก่อนแล้วมันก็ทำให้เป็นกระดูกสันหลังคดหรือว่ามันเป็นกระดูกสันหลังคดแล้วเลยทำให้ปวดหลังกันแน่แต่ว่าถ้าเป็นกระดูกสันหลังคดเนี่ยถามว่าปวดหลังได้ไหมได้เพราะว่าอะไรเพราะว่ากล้ามเนื้อ2ฝั่งมันทำงานไม่สัมพันธ์กันส่วนคนที่มีอาการปวดจนเป็นกระดูกสันหลังคดเนี่ยจริงๆแล้วเขามีภาวะกระดูกสันหลังคดอยู่แล้วนะแต่พออายุเริ่มเยอะขึ้นเมื่อกี้ผมพูดถึงอายุ20แล้วมันก็หยุดใช่ไหมแต่จริงๆแล้วถ้าเผื่อกระดูกสันหลังคดมันเป็นเยอะๆครับเช่นกระดูกสันหลังคดทำให้ปวดหลังหรือว่าอาการปวดหลังทำให้กระดูกสันหลังคดกันแน่วันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับก่อนจะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ช่องของพวกเราด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับเราพูดถึงโรคกระดูกสันหลังคดก่อนกระดูกสันหลังคดคือโรคชนิดหนึ่งเราบอกว่าเราเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นแล้วจะกระดูกสันหลังคดหมอนรองกระดูกทับเส้นแล้วกระดูกสันหลังคดหรือตัวเอียงเนี่ยบางทีถ้ามันเป็นกระดูกสันหลังคดจริงๆมันจะคดอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องเป็นกระดูกทับเส้นตัวที่เป็นกระดูกทับเส้นแล้วมีกระดูกสันหลังคดหรือตัวเอียงเนี่ยมันเป็นอาการของเขาซึ่งมันไม่ได้เป็นกระดูกสันหลังคดงงไหมโอเคเอาใหม่อย่างนี้ก็คือโรคกระดูกสันหลังคดนะครับมันจะเป็นโรคที่ไม่ทราบสาเหตุชัดเจนเลยมันเกิดกับเด็กก็ได้เกิดเด็กเล็กๆก็ได้เกิดเด็กช่วงกลางๆก็ได้สัก10 ขวบขึ้นไปก็ได้หรือมาเจอในสูงอายุก็ได้นะครับสูงอายุก็ได้ทีนี้อย่างนี้ครับจริงๆแล้วมันจะเริ่มเห็นคุณพ่อคุณแม่จะเริ่มเห็นลูกว่าลูกเริ่มแบบไหล่ไม่เท่ากันเอวอกไม่เท่ากันตัวเริ่มบิดมากขึ้นเนี่ยลักษณะของกระดูกสันหลังคดจะเป็นอย่างนี้ทีนี้กระดูกสันหลังคดมันจะคดในลักษณะนี้นะมันก็จะเอียงซึ่งมันจะมีหลายแพทเทิร์นมากมันจะมีหลายแบบมากก็จะเอียงจากตัวเอวอันนี้เอวเนาะกระดูกสันหลังอันนี้ก้นกบตัวนี้เอวจะมีอยู่5ชิ้นแล้วก็มีช่วงอกก็จะมีอยู่ประมาณ12ชิ้นแล้วก็ช่วงคอจริงๆเนี่ยมันจะคดอยู่ช่วงนี้ฮะช่วงเอวกับช่วงอกเนาะเอวคดไปเคิร์ฟนึงอกก็คดอีกเคิร์ฟนึงก็ได้ก็จะเป็นตัว S นะหรือจะเป็นตัว C เฉพาะช่วงเอวก็ได้หรือจะเป็น C เฉพาะช่วงทอราซิกช่วงอกอย่างเดียวก็ได้แล้วก็จะเป็นช่วงC ใหญ่ก็คืออกมาเอวเลยก็ได้อาการเนี้ยมันจะเป็นกับเด็กที่อายุประมาณสัก12แล้วก็เกิดกับผู้หญิงมากกว่าผู้ชายปกติแล้วเนี่ยเฉลี่ยของประเทศเราก็จะอยู่ประมาณสัก 5% 100 คนจะเจอสัก 5% สำหรับเด็กนะครับเด็ก100 คนจะเจอสักประมาณ 5% ต่างประเทศอย่างสิงคโปร์ประมาณ 7% นะ 7-8% ตามที่เขาเก็บข้อมูลมานะครับแล้วก็พบว่าส่วนใหญ่เด็กที่มีภาวะพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเด็กที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเขาจะแบบนั่งเล่นเกมแล้วก็อยู่ออฟฟิศเล่นแต่มือถืออะไรเงี้ยมันจะทำให้ลักษณะของเขาคือเขาเรียกว่า poor posture หรือท่าทางที่ไม่ค่อยดีความยากของมันคืออะไรคืออย่างนี้ถ้าเด็กเนี่ยเจอตอนอายุ12นึกภาพออกเนาะกระดูกสันหลังของเด็กอายุ12เขายังเล็กอยู่ถ้าเป็นเด็กผู้ชายเนี่ยเขาจะเริ่มสักประมาณสัก14-15ที่จะเริ่มสูงขึ้นใช่ไหมครับเด็กผู้ชายจะสูงช้ากว่าผู้หญิงเนี่ย13เริ่มมีประจำเดือนเขาจะสูงเร็วมากเพราะช่วงที่มันสูงเร็วๆของทั้งผู้หญิงของผู้ชายน่ะกระดูกสันหลังมันจะยืดมากขึ้นกระดูกสันหลังยืดมากขึ้นทีนี้ปัญหามันคือว่าพอกระดูกสันหลังมันยืดมากขึ้นนะครับถ้าเผื่อว่าเขามีภาวะของกระดูกสันหลังคดอยู่เนี่ยกล้ามเนื้อ2ฝั่งเนี่ยเขาจะทำงานไม่สัมพันธ์กันข้างหนึ่งจะตึงมากอีกข้างหนึ่งจะถูกยืดมากดังนั้นมันก็เลยจะเป็นลักษณะว่ามันเป็นโค้งแบบนี้เพราะว่ากล้ามเนื้อฝั่งนี้มันหดหลังกล้ามเนื้อฝั่งนี้มันถูกยืดซึ่งมันเป็นลักษณะของเขาซึ่งไม่ทราบสาเหตุแต่ที่ทราบที่เป็นทฤษฎีที่เราใช้กันอยู่นะที่ทางการแพทย์เขาใช้อยู่คือมันเป็นเรื่องของพันธุกรรมดังนั้นคุณพ่อคุณแม่หรือว่ามีพี่น้องหรือญาติใกล้ชิดเนี่ยในระยะใกล้ชิดเนี่ยมีภาวะของกระดูกสันหลังคดเนี่ยลูกหรือหลานเนี่ยก็มีโอกาสจะเป็นกระดูกสันหลังคดได้ดังนั้นถ้าเผื่อเรามีคุณยายมีคุณตาหรือเราอยู่ในวงศาคณาญาติเรามีคนที่เป็นกระดูกสันหลังคดอาจจะต้องรีเช็คการเช็คก็คือเราก็จะดูไหล่ของเด็กครับ2ข้างว่าไหล่ของเด็กเนี่ยมันเท่ากันไหมเอวของเด็กเนี่ยมันจะมีข้างหนึ่งที่คอดเข้าอีกข้างหนึ่งที่ตรงอันนี้เราสามารถสังเกตด้วยตาเปล่าหน้าอก2ข้างเขาจะไม่เท่ากันหน้าอกข้างนึงเขาจะบิดซึ่งถ้าหน้าอกมันเริ่มบิดเนี่ยแสดงว่าตัวซี่โครงตัวอกเขามันจะบิดมากขึ้นแล้วซึ่งอันเนี้ยมันค่อนข้างจะคดเยอะแล้วนะครับดังนั้นถ้าเราสามารถที่จะมอนิเตอร์หรือเห็นแล้วเช็คตั้งแต่แรกแล้วทำกายภาพหรือว่าดูแลตัวเองให้ตัวตรงตลอดเวลาเนี่ยมันเหมือนต้นไม้หรืออาจจะต้องไปเข้าเฟือกดัดไว้เฟือกก็จะเป็นตัวเฟือกใส่เหมือนเฟือกลำตัวครับแล้วเขาก็จะดัดเอาเฉพาะช่วงที่มันคดให้มันตรงขึ้นพวกนี้มันก็จะทำให้น้องเนี่ยอยู่ในท่าที่ตรงได้แล้วก็มีชีวิตได้ปกติแล้วถ้าเผื่อว่าโตถึงประมาณสัก20กระดูกมันจะเริ่มหยุดโตแล้วพอกระดูกเริ่มหยุดโตแล้วปล่อยออกหรือว่าเอาไอ้นั่นออกไอ้ตัวเฟือกออกเขาก็สามารถที่จะใช้ชีวิตได้ปกติคือตัวก็จะไม่คดมาก
แต่ถ้าช่วงที่มันคดมากๆช่วงประมาณสักอายุ12 ถึง 20เนี่ยกระดูกสันหลังมันจะเริ่มยืดพอยืดเนี่ยมันจะเกิดภาวะที่สมมุติว่ากระดูกสันหลังอะครับเดี๋ยวให้ดูตัวโมเดลกระดูกสันหลังอะมันจะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้มันจะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้แต่ถ้ามีกระดูกสันหลังคดสมมุติว่ามีกระดูกสันหลังคดกระดูกสันหลังมันจะกลายเป็นเวทมันอาจจะโดนกดแค่บางจุดสมมุตินะมันโดนกดตรงนี้มันจะเป็นแบบเหมือนริ่มอะฮะพอมันเป็นเหมือนริ่มเนี่ยปัญหามันก็คือว่าเราจะไปทำให้น้องหลังตรงขึ้นมันก็ยากแล้วดังนั้นมันก็ต้องแก้ไขที่การผ่าตัดดังนั้นคุณหมอเขาก็จะแนะนำว่าอายุประมาณถ้าองศาในการคดเนี่ยมันเกิน40องศาขึ้นไปอ่ะเขาจะผ่าตัด41ขึ้นไปเนี่ยผ่าตัดแต่ถ้าไม่ถึง40ก็ไม่ต้องผ่าตัดแต่ก็อยู่อย่างนี้แต่แนะนำว่าจริงๆแล้วระหว่างที่พอเราเจอกระดูกสันหลังคดแล้วเนาะสักองศาที่ประมาณสัก10องศา15องศาเราสามารถจะออกกำลังกายครับทำกายภาพบำบัดแต่การออกกำลังกายจะไม่ให้ทำตามคลิปผมก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปวิธีการออกกำลังกายสำหรับคนที่เป็นกระดูกสันหลังคดมันจะต้องออกกำลังกายแบบเฉพาะเจาะจงเพราะว่าไงรู้ไหมที่ผมพูดเมื่อตอนต้นว่ากระดูกสันหลังคดนะเขาคดหลายแบบหลายแพทเทิร์นบางคนคดแค่ตัวเอวบางคนคดแค่ตัวอกนะดังนั้นการออกกำลังกายมันจะต้องออกแล้วให้ตัวมันตรงมากขึ้นคือมันไม่สามารถจะทำให้มันกลับมาตรงดิ้งได้เลยนะครับแต่ว่ามันจะสามารถทำให้เขารู้ว่าเขาจะต้องอยู่ยังไงให้กระดูกสันหลังมันตรงที่สุดเท่านั้นเองแล้วก็ฝึกให้กล้ามเนื้อฝั่งที่มันตึงฝั่งที่มันหดล้างเนี่ยให้มันตึงขึ้นมาเหมือนเสากระโดงเรือเนาะสมมุติว่าตัวนี้คือเสากระโดงเรือกล้ามเนื้อสองข้างมันต้องบาลานซ์กันเท่านั้นเองครับแล้วก็อยู่อย่างเงี้ยจนเขาโตขึ้นเท่านั้นเองดังนั้นคำถามตอนต้นที่บอกว่าปวดหลังแล้วเป็นกระดูกสันหลังคดหรือเป็นกระดูกสันหลังคดแล้วปวดหลังจริงๆมันก็แล้วแต่เลยแต่ว่าถ้าเป็นกระดูกสันหลังคดเนี่ยถามว่าปวดหลังได้ไหมได้เพราะว่าอะไรเพราะว่ากล้ามเนื้อสองฝั่งมันทำงานไม่สัมพันธ์กันมันจะทำให้กล้ามเนื้อบางจุดเนี่ยทำงานหนักเกินไปเช่นบ่าจะตึงมากกล้ามเนื้อสะบักตึงมากหรือกล้ามเนื้อเอวตึงมากเพราะว่าโครงสร้างเขากำลังจะเริ่มเปลี่ยนกล้ามเนื้อเขาก็จะมีอาการตึงเกร็งได้นะครับสำหรับคนที่เป็นกระดูกสันหลังคดส่วนคนที่มีอาการปวดจนเป็นกระดูกสันหลังคดเนี่ยจริงๆแล้วเขามีภาวะกระดูกสันหลังคดอยู่แล้วนะแต่พออายุเริ่มเยอะขึ้นเมื่อกี้ผมพูดถึงอายุ20แล้วมันก็หยุดใช่ไหมแต่จริงๆแล้วถ้าเผื่อกระดูกสันหลังคดมันเป็นเยอะๆครับเช่นสัก40องศา50องศาพออายุเยอะขึ้นปัญหาตามมาคือกระดูกสันหลังพวกนี้มันจะไม่ค่อยแข็งแรงแล้วมันจะเคลื่อนง่ายมันจะเกิดภาวะกระดูกสันหลังเคลื่อนทับเส้นประสาทพอเราไปเอ็กซเรย์เราก็จะเจอว่าอุ้ยเป็นกระดูกสันหลังคดแล้วมันมีการเคลื่อนกดทับเส้นประสาทอย่างนั้นนะครับดังนั้นจริงๆแล้วเขาอาจจะมีกระดูกสันหลังคดตั้งแต่เด็กๆแต่ว่าไม่ได้เช็คเพราะว่ามันอาจจะอยู่แค่ช่วงเอวพอเด็กเขาใส่เสื้อยืดตัวใหญ่ๆหรือว่าเราทำงานใส่แต่เสื้อยืดตัวใหญ่ๆก็มันจะมองไม่เห็นดังนั้นวิธีการเช็คคืออาจจะต้องใส่เสื้อที่มันรัดแล้วก็ให้มันเช็คดูอีกอันนึงที่จะเช็คได้ก็คือจะต้องไปเอ็กซเรย์ต้องเอ็กซเรย์โฮสปายนะไม่ใช่เอ็กซเรย์แค่เอวหรือแค่อกครับเอ็กซเรย์เอวกับอกเนี่ยมันจะเห็นระดับหนึ่งว่ามันมีตัวเอียงนิดนึงแต่ที่ดีที่สุดแล้วจะเช็คได้ว่าเป็นกระดูกสันหลังคดมากน้อยแค่ไหนเขาจะเอ็กซเรย์เนี่ยต้องเห็นแบบนี้เลยก็คือนี่เลยตั้งแต่หัวตั้งแต่ศีรษะนะกะโหลกเลยจนมาถึงตรงก้นเลยต้องเห็นทั้งหมดไม่งั้นมันก็ดูยากแล้วก็วัดองศาได้ไม่น่าเชื่อถือนะครับประมาณนี้สำหรับกระดูกสันหลังคดและเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการของพวกเรานะครับสำหรับท่านใดที่ชอบคอนเทนต์ของพวกเราอยากจะสนับสนุนช่องของพวกเราอยากให้เราทำคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ตลอดไปสามารถกดได้ที่ผู้สนับสนุนข้างล่างของคลิปเราได้นะครับหรือใน YouTube Channel ก็สามารถกดที่ผู้สนับสนุนหลักของเราได้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ Pas de soleil,